สวัสดีครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับข้อความแปลกๆสั้นๆที่ส่งเข้ามาแล้วเราก็กดลบทิ้งไปทันทีวันนี้เราจะมาทำอะไรที่ต่างออกไปครับเราจะหยิบข้อความสแปมที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจเนี่ยมาลองแกะรอยกันดูว่าข้างในมันซ่อนโครงสร้างอะไรไว้บ้างน่าสนใจใช่ไหมครับไปดูกันเลยนี่แหละครับข้อความที่เราจะมาถอดรหัสกันในวันนี้ดูผ่านๆก็เหมือนข้อความที่พิมพ์ผิดถูกๆไม่น่าจะมีอะไรเลยใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมครับว่าภายใต้คำแปลกๆพวกนี้เนี่ยมันมีกลยุทธ์ที่เขาคิดมาอย่างดีซ่อนอยู่เรามาค่อยๆแกะไปพร้อมกันทีละเปราะเลยครับโอเคก่อนที่เราจะไปเจาะลึกที่ตัวเนื้อหานะครับเรามาเริ่มจากจุดที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดแต่ก็แอบลึกลับไม่เบาเลยนั่นก็คือใครกันนะที่เป็นคนส่งข้อความนี้มาชื่อผู้ส่งคือไซอาร์ตไซอาร์ตคืออะไรมันดูไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาในข้อความเลยสักนิดเดียวใช่ไหมครับนี่แหละครับสัญญาณแรกเลยที่บอกว่ามันมีอะไรแปลกๆทำไมต้องเป็นชื่อนี้คือเขาอาจจะสุ่นชื่อมามั่วๆก็ได้นะเพื่อให้มันไม่โดนบล็อกหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่แต่ที่แน่ๆคือมันทำให้เราเอกใจตั้งแต่แรกเห็นเลยเอาละครับทีนี้มาถึงส่วนที่สนุกที่สุดแล้วเรามาแง้ดูภาษาที่เขาใช้กันดีกว่ามาดูกันทีละคำเลยครับว่าแต่ละคำเนี่ยเขาใส่มาทำไมกันแน่แล้วมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เริ่มที่คำแรกเลย use ใหม่ก็คือ use ใหม่นั่นแหละครับ new user แต่สังเกตไหมครับว่าเขาจงใจเขียนให้มันผิดคำถามคือทำไมล่ะง่ายๆเลยครับก็เพื่อหลบพวกโปรแกรมดักสแปมอัตโนมัติไงครับเพราะโปรแกรมพวกนี้มันจะคอยหาคีย์เวิร์ดอย่างผู้ใช้ไมค์สมัครอะไรพวกนี้พอสะกดแบบนี้ปุ๊บรอดเลยข้อความก็เลยส่งมาถึงเราได้คำต่อมาแต่ง่ายคำนี้คนในวงการจะรู้กันดีเลยมันเป็นศัพท์แสลงที่แปลว่าแบบโหชนะง่ายมากแจ็คพอตออกบ่อยการใช้คำแบบนี้มันได้ฟีลลิ่งเหมือนเพื่อนชวนเพื่อนนะครับไม่ได้ดูเป็นทางการจ๋าเหมือนโฆษณาทั่วไปมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจขึ้นเยอะเลยเว็บหัวแถวอันนี้ตรงตัวเลยครับก็คือเว็บระดับท็อปนั่นเองคำนี้ใส่มาเพื่ออะไรก็เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือล้วนๆเลยครับเป็นการบอกเราว่านี่ไม่ใช่เว็บไก่กานะนี่คือเว็บคุณภาพดีปลอดภัยนะมาอีกแล้วครับคำที่สะกดผิดเงินเร็วซึ่งก็คือเงินเร็วนั่นเองเทคนิคเดิมเป๊ะเลยครับหลบฟิลเตอร์แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือคำว่าเงินเร็วเนี่ยโอ้โหมันจี้ใจดำทุกคนเลยใช่ไหมครับใครๆก็อยากได้เงินเร็วๆทั้งนั้นแหละมันเป็นคำที่ทรงพลังมากๆและนี่น่าจะเป็นหมัดน็อกเลยครับจ่ายชัวร์ไม่มีบิดก็คือจ่ายชัวร์ไม่โกงแน่นอนคำนี้สำคัญมากนะเพราะมันเข้ามาจัดการกับความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของเราเลยคือกลัวโดนโกงไงครับพอมีคำนี้ปุ๊บมันเหมือนเป็นคำการันตีทำให้คนที่กำลังลังเลอยู่อาจจะกล้าที่จะลองดูโอเคพอเราแกะดูทีละคำแล้วนะครับทีนี้ลองถอยออกมามองภาพรวมกันบ้างจะเห็นเลยว่าพอทุกอย่างมารวมกันเนี่ยโหมันกลายเป็นข้อความเชิญชวนที่ทรงพลังมากเลยทีเดียวเห็นไหมครับในข้อความสั้นๆแค่นี้เขาให้คำสัญญากับเราถึง4อย่างเลยนะ1คือง่ายจากคำว่าแต่ง่าย2คุณภาพดีจากเว็บหัวแถว3เร็วจากเงินเร็วและสุดท้ายปลอดภัยจากจ่ายชัวร์ไม่มีบิดคือมันเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้ทั้งสิ่งที่คนอยากได้และกำจัดสิ่งที่คนกลัวครบจบในประโยคเดียวเลยครับแล้วคำทั้งหมดที่เขาอุตส่าห์เรียบเรียงมาอย่างดีเนี่ยนะครับเป้าหมายปลายทางของมันมีแค่อย่างเดียวเลยคือให้เราทำอะไรบางอย่างแค่คลิกเดียวเท่านั้นใช่เลยครับไอ้ลิงก์ย่ออันนี้แหละคือปลายทางของทุกอย่างทุกความรู้สึกที่เราโดนบิ้วมาทั้งอยากรู้อยากได้ความไว้ใจทั้งหมดถูกรวบมาที่ลิงก์นี้แล้วการที่มันเป็นลิงก์สั้นๆนะครับมันก็ทำให้เราไม่รู้สึกกลัวที่จะกดด้วยไงกดง่ายมันคือการกระตุ้นให้เราลงมือกดแบบง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วเป็นไงบ้างครับพอเราได้ลองมาแกะรอยกันดูแบบนี้จะเห็นเลยว่าไอ้ข้อความสแปมที่เราเห็นแล้วก็ลบทิ้งไปเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ข้อความมั่วๆนะครับแต่มันคือศาสตร์และศิลป์ของการโน้มน้าวใจคนฉบับย่อเลยก็ว่าได้ที่ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะมันก็เลยน่าคิดต่อนะครับว่าข้อความที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยพวกนี้จริงๆแล้วมันมีพลังจูงใจคนได้มากขนาดไหนกันแน่บางทีครั้งหน้าถ้าเจอข้อความแบบนี้อีกอาจจะมองมันเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับ